หมอนี่ชื่อว่าหมอดที่รับไปพิจารณาประจำทีมงานเสียงอีสานพร้อมกับย่ายแกหั่นล่ะผู้หลานนั่นสิเป็นนักร้องให้เป็นหมอลำย่ายน่ะให้เป็นผู้เฮ็ดกับเขาวเป็นแม่ครัวจังแม่นมวนเนาะสู่หูบ่ว่าคอยสิตายไม่หยังเนาะบัดนี้มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวทีหูบ่พวกเจ้าผู้สาวของคอยเขานี่ย้อนว่ามาเฮ็ดจังซี่เขาเลยกล่าวคำอำลามาเสียงผู้ใดคือมวนเถอะวะคือเสียงคุณหูเนาะจังว่าเสียงผู้ใดมันคือเสียงปล่อยไฟแล้ววะเสียงคุณหูเดินเร็วๆเด็กๆทั้งสองได้แม่ก็ได้แม่ตาบอดได้พ่อก็ได้พ่อตาบอดจากผู้ใดดอกสิมาเลี้ยงซอยเด้ยังเร็วว้ายไม่ยังล่ะอีแม่งูไม่สมภาพมันหลุยลายขากูละแม่งูขนาดตาบอดอ่ะลุยรอดวะดิแม่ลุยลายจังไหนงูตายตัวนั้นเนี่ยงูตายบุยสมภาพมันเหม็นละแม่โอ้ซีเมนจังได้มันตายโดนแล้วมันมีตะกระดูกโอ้ว่ามันแห้งกรอบเลยไหมมันมีตะกระดูกสมภาพกูเหยียบมันดังขอบเฮ้ยแม่ดุมันดุงูเห่าติก็เจ้าว่าผู้ใดเหยียบดุงูเห่าว่าโดนกระสิตายได้ล่ะเอาแม่นได้ล่ะห่วยไม่ยังเลยสมภาพกูปวดละแม่ห่วยปวดตายป่ะแม่โอ้ยแม่ว่าแม่ดุงูดอกเคยเบิ่งว่าเธอเคยเบิ่งบ่คะว่าแม่ดุงูดอกก้านบักฮุ้งแหงสภาพกูบ่ปวดละมึงนึงคือว่าปวดอยู่เนี่ยมันเศร้าแล้วคอยสร้างต่อนี่ตอแหลเนี่ยเจ้าตอแหลเด็กผู้ใดงานเร็วงานน้ำก้นกันหิมะต่อกันปั่นแม่งเมามาเร็วนี่ก็ได้โอ้ยงานเนี่ยคอยเสียเอ็นเยอะเอามาซ่าเด้อด่าให้มันเลยมันแนวนึงน่ะนะกูหันใจน้ำกับว่าท่านยางน้ำก้นกันต่อกันปั่นแม่งเมาอันนี้ว่าแม่แมงเมาไม่หยังสั่นเป็ดน้อยน่ารักเป็ดน้อยน่ารักอุ้ยไม่หยังแม่เพิ่นแจกเงินคอยคือว่าคอยต้องได้คักกันหลายใบวานเนี่ยเพิ่นให้แต่ผู้ตาดีอีแหลมป๋าแล้วตาดีแล้วนี่ก็ได้ต้องสิหาคอยว่าคอยก็คือว่าเจ้าถึงให้คอยอยู่ได้คอยคือว่าน่ะค่ะวงเวียนชีวิตค่ะป้าโตเราคือคุณแม่เราถูกออมสินมามือเนี่ยได้ง่ายบ่เนาะหอดกูวะเนาะเงินไหนยากใส่เนาะเงินเศร้านี่เนาะมาจากสารคามคนสารคามคือกันคือที่ได้ยี่ดอกคือมาตัดสารคามคือกันเศร้าบอดแล้วละบ้านนี้จะสั่นแล้วเอาก็มาตาบอดก็เห็นเงินเรื่องเงินนี่มันบ่บอดดอกว่าได้ง่ายบ่ทำจ้าจังสั่นแล้วเอามาอีกขันนะที่เจอกันนั่นกาตาสารคามเจอกันนะคะอันเพิ่นใจบุญสุนท่านเพิ่นเนี่ยมื่นเนี่ยตาเนี่ยนะตาสิได้เหรอมันอ่านหัวบ่ได้เว้ยจังสี่แล้วเอาเราก็ได้บ่นอวันนี่โอ้ยได้บ่นอคือปืนออกแค่นอวันถ้าแม่นไข่ใจออกคักๆเนี่ยก็ปืนออกวันนี่แล้ว
เดี๋ยวพ่อกันกับอีแหลมบ่ต้องห่วง เฮ้ยเอาจังสี่เอาจังสี่ เอาเดี๋ยว จังสั่นแล้ว มาแล้วมา ยังมันวนบทเจ้า โอ้ หากินแม่ ยายแหลมบทนี่บ่มีเจ้า เขาเดินหาคอย โอ้ยคือเป็นจังสันมาหมอลำขนาดนี้ โอ้ยเออ จ้า เออ จ้า นี่ตีมาไกลๆกระได20 บาทนี่ละ เอ ตี อ โอ้ เนี่ยเอ้า เอาเปรียบกันโพด ได้เงินแล้วย่างหนีกุนมันเป็นสิ่งที่บ่ดีดินี่ แม่นโดยเฉพาะยายแหลมน่ะเกิดที่สุด มันต้องไหวพรนี่เพิ่นนี่แหม นี่ยังก็ ไหวพร โอ้แถมพรแถมพร แถมเพิ่มเนี่ยเพิ่น แถมพรนี่เพิ่น ผู้ใด บ่ได้ ล่ะ เงิ ที่ น เป็นผู้ว่าบ้านนี่ อันนี้ล่ะสิแถมเพิ่นเนี่ยเพิ่น ใครล่ะ ทั้งนี้ล่ะค่ะ ทั้งนี้โอ้ ข้าว่านามันหลง ทั้งนี้มันไผหึ ทั้งนี้ก็คือข่อยนี่ล่ะ เออเออ เอ้ยหีฟังเนี่ยสิไอ้พรเนี่ย เออ อุ้ยขนาดมีปากเดียวยังบอกว่าเศร้าตัวมี6 ปากเฮ็ดจังได อ๋อเจ้าเออ สิให้พรเพิ่นก่อน เออ อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าฝุ่นกำลังสิมาอีก โอ้ ปล่อยไป ย โอ้ย โอ้ ได้ ย กูบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยจังสี่ล่ะคนเฮาย่ามมันดวงคืนเฮ็ดหยังมันก็คือดอกนะโอ้ยเจ้าจะกันเราได้ให้เราเข้ามาเนี่ยเออ นั่งก่อน มาโดดที่แม่มาโดดโอ้ตาโถโอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้เนาะที่แม่ตับค่ะ กูว่าสิร้อยอยู่กูก็ได้ว่าได้ร้อย เสียใจข่อยฮู้นิสัยเจ้าอยู่ข่อยบ่ให้เจ้าร้อยดอกจ้าเด็กๆนั่งลงเด็กๆนั่งลง เอาไหวพรบาดเนี่ย อวยพรนะ อ่ะฟังไหวพร เฮือนวัดนี้นะ เสียง บัด ดี ใดบัดใด วัดนี้ล่ะ เอ้า เอามาฟอไว้เจ้ามาโมทนาน้อมพวกพี่น้องมาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย140 บาท 140 มึงอย่าเบิ่งเงินบ่ทันเนาะข่อย เออ โอ้นี่เรียก50 บาทหนึงข่อยเริ่มเห็น เป็น150เป็น มันเฮียโอ้ยเป็นเงิน150 บาท เออ เบิ่งอีกปัญหามันมีอีก ว้ายบ่มีคำด่าโอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ได้ขาดดีตัวเจ้าได้ป้อนมือ มาเด้อขวัญเด้ย โอ้ยมันบ่แม่นแนวเอิ้นขวัญ ที่ โอ้ย ฉันก็บ่ได้สาดสิได้ว่าเทียมพรย่ามเจ้านอนก็ขอให้เจ้านอนหลับเด้อย่ามแม่เด้อย่ามนอนตื่นก็ขอให้เจ้านอนตื่นขันอยากได้เงินแสนเงินหมื่นให้ไปขายหน้าเอา ว่าก็บ่เป็น ก็เป็นกันนี่ล่ะเนาะ เหมาะสมกับเงินเขาเจ้าให้140 50เอามากูสิเป็นผู้ว่า เจ้าว่าเป็นอยู่บ่ยาย เบียงสิว่าบ่เป็น ลองว่าเบิ่งก่อนคันมันม่วนเพิ่นสิเอามาให้อยู่เพิ่นมา จังไหนจังว่าจังสั่นขันจังได้เงินแขนเงินหมื่นให้ไปขายหน้าเอาว่านี่ไหม ว่าจังไหนล่ะ ขันเจ้าท่านไปแล้วความเจ็บกะยาใดความไข่ให้ลังโฮมสุดยอด นั่น สัวศาสตร์แท้ โอ้ย นี่แหละมันไปของเงินว่าได้อยู่นั่น โอ้ นะ เป็นตาพระดีเจเทเนาะความไข่ลังหุ่มบ่นะ เอาสิเดี๋ยวให้ถามมันก่อนบาดเนี่ย ตามแมวไข่นั่น อัน น่ะ ยาย อืม เจ้ามาแต่ไส เฮ้ยมาแตะเฮือนพุ่นแล้ว เอามันก็แม่นอยู่คนเฮามันก็มาแต่เฮือนน่ะเฮือนอยู่ไส เฮ้ยเฮือนก็อยู่บ้านพุ่นแล้ว เอาบ้านอยู่ไสอยู่เนี่ย เฮ้ยกูสิเอาใส่รถมานํติเฮ้ย อ๋อ บ้านบักใหญ่บักเขอมันสิใส่มาได้ติ โอ้ยบ่เข้าใจความถามนี่เด้อเนี่ยบ้านเจ้าบนซื้อว่าบ้านอีหยังเจ้ามาจากบ้านใดตำบลใดอำเภอใดสะเด โอ้พุ่นมาแตาทางเชียงยืนซืนซ่อมพุ่นละไกลอ ยืน ยู่ ชินชม เออ จังหวัดมหาสารคาม พุ่นแล้ว มาทางเดียวกันกับพี่น้องสารคามบ่หัน ว่ามาคนละคันข่อยขี่เครื่องมา โอ้คือเครื่องบินมา เครื่องอีลูกตุก
โอ้ยมาหยังล่ะยาย เฮ้ยมาหาเงิน โอ้หาเงินแบบไหนเนี่ย เฮ้ยขอเงินน่ะนะมึงหูจักติ โอ้ขอท่าน ดูถูกคนรุ่นนี้เขาบ่ขอท่านดอก ขอเงินตัว ตามหลักธรรมดาของเงินมันต้องมีแนวแลกเปลี่ยน อืม เฮ้ย เจ้าล่ำเจ้าร้องเป็นบ่ เฮ้ยจักเป็นบ่เป็นเราเขาบ่ได้ร้องตายจักเทื่อดอก ล่ำเป็นบ่ เฮ้ยล่ำอยู่บ่คอสอข้าวเดียวเท่านั้นเต็มโจกพุ่น ในเงินเต็มโจก ก้อนหิน โอ้ย วันนี้ยินแต่เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กขอยกระทืนเดี๋ยวอยู่ว่าสันจะว่าข้อแหบข้อแหง ก้อน จับ หิ เบิ้ง น ว่าสันมีแต่ก้อนหินหน่อยต้อย ยังสั่นก็มาคุยมาบอกให้พี่น้องเพิ่นฟัง ไม่ได้คุยแล้วล่ำขึ้นนี่คนแตกวุ่นวุ่นพุ่น แตกมาฟัง แตกขึ้นรถ ไปล่ำอยู่ใสคือแตกขึ้นรอด อยู่บ่คอสอ เตี้ย แล้วดอกหัวกู อันเจ้าล่ำเป็นบ่สันพูดน้อยๆนั่น เฮ้ย ล่ำอยู่บอกก็สอ โอ้เจ้าถามคอยเตะ เออ โอ้เขาไม่อยากคุยกับเธอ เป็นไง บ้านคอยล่ำอยู่บอกขอสอมันโอ้ยล่ำขึ้นรถบัสเต้นโดงๆอ่ะ ห้วน มันมวนเจ้าล่ มันตกหลุม โอ้ได้กันทั้งแม่ทั้งลูกเนาะนี่เนาะ ำเอาสิเด้อยายเด้อ เอ๊ะผัวแล้วตาบอดบ่นั่น เออ ผัวตาบอดตัวนี้เนาะ เอาบ่แต่ผัวบอดเด้อเมียก็บอดขอยลืมบังคัก เมียก็ตาบอด เฮ้ยมันบอดตาตัวเดียวเนี่ยอันอื่นมันมาบอดตัวแต่ซ้ำนี่กูหันแกน้ำมาท่านกูตัวเดียว นั่น สิว่าของเล่นตินเนี่ยจังสี่แล้วเสือกับว่าใส่ อืม หาจิตหัวมึงเอ้ยอากาศแห้งเย็น เป็นโรคกระเพาะตายเนี่ยกับใคร เสือบ่ใส่หันมันบ่แม่นโรคกระเพาะยาย มันสิเป็นโรคปอด